INN News Roundup 18:02 นาทีนายกรัฐมนตรีต้อนรับประธานรัฐสภาแห่งราชอาณาจักรโมร็อกโกพร้อมแสดงความยินดีที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันมากกว่า34 ปี 18:29 นาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพายุโซนร้อนโพดุลส่งผลกระทบตั้งแต่ 29 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 62 มีฝนตกหนักกับมีลมแรงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก 18:31 นาทีตม.รวบ3เทรนเนอร์ต่างชาติทำงานไม่มีใบอนุญาตคาฟิตเนสดังย่าน RCA ที่มีดาราสาวเป็นเจ้าของล่าสุด 18:48 นาทีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกจัดประชุมวิชาการอาหารปลอดภัยสร้างความมั่นใจผู้บริโภคส่งเสริมตลาดท่องเที่ยว INN News Roundup